ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านางสาวอุษรีเสมอเหมือนผู้จัดการโรงเรียนอมราวิทยาคมพร้อมด้วยประชาชนชาวตลาดสามเจ้าโรงทองล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่งที่วันเฉลิมพระชนมพรรษาในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในวันนี้ซึ่งเป็นวันโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา86 พรรษาปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างปราบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญและทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงอุทิศเวลากำลังพระวรกายกำลังพระปัญญาและกำลังพระราชทรัพย์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์และเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติตลอดมาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า 3,000 โครงการที่ได้นำพระสงฆ์นิกรไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและยังความผาสุกมาสู่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าทรงดำรงสิริราชสมบัติด้วยทศพิธราชธรรมเปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถพระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์ส่งผลให้ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองและพระสงฆ์นิกรมีความผาสุกร่มเย็นภายใต้ร่มพระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐของปวงชนชาวไทยณวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทซึ่งถือเป็นวันที่สำคัญยิ่งของพระสงฆ์นิกรชาวไทยในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยประชาชนชาวตลาดสามเจ้าโรงทองขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำประชาชนชาวตลาดสามเจ้าโรงทองน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิดลธิเบศรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตรเพื่อถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติในโอกาสอันเป็นมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาในวาระนี้ด้วยเดชะอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันประเสริฐสุดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาลตลอดทั้งอำนาจแห่งพระสยามเทวาธิราชโปรดดลบันดาลอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้เจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานขอพระองค์ทรงดำรงสิริรัตน์พิพัฒน์ไพบูลย์พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลด้วยจตุรพิธพรทุกประการสองพระการพระสดับรับฟังเหตุสองพระเนตรพระดูแลคอยแก้ไขสองพระหัตถ์พระโอบอุ้มคุ้มผองภัยหนึ่งพระไทยพระรักราชชาติร่มเย็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นกษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก1 วันของพระองค์ไม่มีกลางคืน1 เดือนของพระองค์มากกว่า30 วัน1 ปีของพระองค์อำนวยผลมากกว่า100 ปี1 พระชนชีพของพระองค์เป็นไปเพื่อมหาชนมากกว่า65 ล้านชีวิตพระองค์ทรงให้ในสิ่งที่คนอื่นให้ไม่ได้ทรงทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่สำเร็จพระราชดำริในสิ่งที่คนอื่นคิดไม่ถึงพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจดุจพระโพธิสัตว์บำเพ็ญสมณกิจจ
จากน้ำเสียเป็นน้ำใสด้วยกังหันชัยพัฒนาจากดินด่างกลายเป็นดินดีด้วยโครงการปุ๋ยชีวภาพจากพื้นดินที่แห้งแล้งกลายเป็นพื้นดินที่ชุ่มฉ่ำด้วยโครงการฝนหลวงจากแผ่นดินรกร้างกลายเป็นแผ่นดินที่สมบูรณ์ด้วยโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่จากชีวิตที่ฝืดเคืองกลายเป็นพอมีพอกินพอใช้ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงสร้างพลังงานใหม่ทดแทนพลังงานเก่าด้วยโครงการไบโอดีเซลปลุกคนล้มให้ลุกขึ้นสู้ด้วยบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกสร้างผู้น้อยให้เป็นผู้นำทรงแปลงานอิโตด้วยเหตุนี้พระองค์จึงได้รับชื่อว่าเป็นพระผู้ให้เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุ 86 พรรษาประชาชนชาวไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งไม่มีดาวดวงใดจะสุดสกาวไปกว่าพระญาณทัศน์ที่กว้างไกลของพระองค์ไม่มีสายน้ำใดที่จะชื่นเย็นไปกว่าน้ำพระทัยของพระองค์ไม่มีหินผาใดจะหนักแน่นไปกว่าพระอุระของพระองค์ไม่มีแล้วกษัตริย์ใดที่ในโลกกล้าจะทรงงานหนักเหนื่อยล้ากว่าที่นี่ไม่มีแล้วคนใดในปัตภีที่จะยืนพระชนแผ่นดินนี้ที่เมืองไทยเฉลิมพระชนพระพรรษาอภิวาทองค์จอมปราดราชันการุณสมัยทรงพระมหากรุณายิ่งอันไพปวงชาวไทยได้พึ่งพระบารมี86 พรรษามหากษัตริย์เสวตฉัตรมหามงคลจักรีศรีทั่วแผ่นดินไพร่ฟ้า